เฮ้ยพอมานี่คือชุดแบบอย่างไร เฮ้ย ดูชุดทหารดูชุดทหาร ชุดอะไร ฮะ ชุดอะไร ชุดหนูนี่ชุดไม่เข้ากับทหาร เฮ้ย